สวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะนี่คือสภาพโน้ตบุ๊กของครูโบทุกคนเกิดอะไรขึ้นครูโบจะต้องตกใจมากแน่ๆถ้าครูโบไม่ได้ดูคลิปไปก่อนโน้ตบุ๊กของครูโบกำลังถูกซ่อมอยู่ค่ะครูโบดูคลิปการซ่อมโน้ตบุ๊กไปก่อนครูโบก็เลยตกใจนิดหน่อยกับสิ่งที่เห็นฮะมันต้องแกะขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาจะประกอบกลับไปได้เหมือนเดิมไหมอะทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมจริงๆใช่ไหมช่างครูโบก็ถามช่างแบบนี้ช่างก็บอกว่าอ๋อแน่นอนครับทุกอย่างเหมือนเดิมแน่นอนครับโน้ตบุ๊กของครูโบอะบานพับมันหักครูโบก็ใช้แบบปกตินะวันหนึ่งครูโบก็จะพับหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วมันก็ดังแคลกมันหักโน้ตบุ๊กยังใช้งานได้ตามปกติค่ะเพียงแต่หน้าจอมันพับไม่ได้ก็แปลว่าถ้าเราจะไปไหนอะเราก็จะต้องยกมันไปแบบนี้แหละมันพับไม่ได้พับแล้วก็ใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กไม่ได้ครูโบก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเอาไปไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทำงานอยู่บ้านครูโบก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มาเป็นปีไม่ได้มีปัญหาอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งครูโบก็จะต้องออกไปเป็นวิทยากรข้างนอกแล้วก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กของตัวเองนั่นแหละก็เลยคิดว่าโอเคถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอามันไปซ่อมครูโบก็ค้นหาร้านดูซิมันมีร้านไหนที่ซ่อมบานพับบ้างแล้วครูโบก็ดูรีวิวดูว่าเขาซ่อมยังไงเขาทำงานยังไงแล้วครูโบก็รู้ว่าโน้ตบุ๊กของครูโบมันก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละค่าซ่อม600 บาทแต่ช่างบอกว่าโอ้โหโน้ตบุ๊กของคุณฝุ่นเต็มเลยครับทำความสะอาดด้วยไหมครับถ้าทำความสะอาดแล้วก็ใส่ซิลิโคนกันความร้อนก็เพิ่ม300 บาททั้งหมดมันก็จะเป็น900ครูโบก็โอเคค่ะไหนๆก็เปิดแล้วไหนๆก็เปิดแล้วก็ทำความสะอาดไปเลยรีบไหมครับช่างถามครูโบก็บอกว่าไม่ได้รีบมากค่ะรอได้แต่ว่าขอวันนี้นะคะเพราะว่าขับรถมาไกลช่างก็บอกว่าโอเคได้ครับครูโบไปกินข้าวกินขนมแล้วก็นั่งทำงานรอในห้าง2-3 ชั่วโมงผ่านไปช่างก็โทรศัพท์มาว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปรับโน้ตบุ๊กที่ร้านปรากฏว่ามันมีสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมทุกคนก็คือแบตเตอรี่มันไม่เก็บไฟแปลว่าถ้าถอดปลั๊กออกถอดปลั๊กออกถอดปลั๊กออกปุ๊บเครื่องดับปั๊บถอดปลั๊กออกปุ๊บเครื่องดับปั๊บแบบแบตเตอรี่ครูโบมันก็เก่าแล้วแต่มันก็เก็บไฟได้นะประมาณ45 นาทีมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แบบถอดปุ๊บดับปั๊บแบบนี้ช่างเขาก็เช็คอีกทีนึงแล้วเขาก็แก้ไม่ได้เขาบอกว่าแบตของคุณนะมันก็เสื่อมแล้วนะครับคุณก็โชคร้ายหน่อยนะครับใช่โชคร้ายครูโบก็จะไม่มีแบตเตอรี่อยู่ในเครื่องแล้วช่างก็เอาออกไปช่างแนะนำให้ถอดออกไปดีกว่าเพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วถ้าจะใช้ก็คือเสียบปลั๊กเท่านั้นเองแต่ปัญหามันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะเมาส์มันไม่ทำงานเมาส์มันใช้ไม่ได้ช่างก็จะต้องเปิดเครื่องมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องต่อสายใหม่แล้วก็ใช้ได้ในที่สุดสรุปวันนั้นครูโบก็กลับบ้านค่ำกว่าที่คิดเอาไว้แต่ก็ได้โน้ตบุ๊กที่พับเก็บในกระเป๋าได้แค่มันไม่มีแบตเตอรี่กลับมาด้วยก็เท่านั้นเองวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ